AIS แจ้งความเอาผิดแก๊งลักลอบต่อเน็ตข้ามแดนยันเป็นผู้เสียหายสั่งปิดสัญญาณทันทีหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบการปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังประเทศกัมพูชาล่าสุด AIS ได้ชี้แจงยืนยันว่าบริษัทมีนโยบายให้บริการเฉพาะภายในประเทศเท่านั้นไม่อนุญาตให้มีการเชื่อมต่อออกนอกประเทศเด็ดขาดซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นนี้เป็นการกระทำที่ผิดของผู้ใช้บริการทันทีที่ตรวจพบความผิดปกติ AIS ได้ดำเนินการสั่งปิดการเชื่อมต่อในทันทีและได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วชาวเน็ตคิดเห็นเช่นไรพูดคุยกันได้นะครับ